เรื่องนี้มันเกิดขึ้นนานมาแล้วครับในสมัยที่ผมเป็นทหารเกณฑ์ใหม่ๆทหารเกณฑ์สมัยนั้นพอฝึกเสร็จเรียบร้อยก็จะถูกแบ่งไปอยู่ตามกองร้อยต่างๆภายในค่ายหรือบางส่วนก็ถูกส่งไปปฏิบัติภารกิจนอกหน่วยตามชายแดนต่างๆแล้วแต่ว่าใครจะอาสาไปนอกจากนี้ยังมีทหารเกณฑ์ส่วนหนึ่งไม่กี่คนที่จะถูกส่งไปอยู่บ้านนายการไปอยู่บ้านนายก็คือการไปทำความสะอาดปัดกวาดเช็ดถูบ้านรวมถึงการตัดหญ้าตัดแต่งกิ่งไม้ภายในบริเวณรอบบ้านด้วยตอนที่เขาถามว่าใครอยากไปอยู่บ้านนายหลังที่ผมจะเล่าถึงนี้เชื่อไหมครับว่าคนตั้งเกือบร้อยไม่มีใครยกมือสักคนด้วยความแปลกใจผมจึงถามรุ่นพี่ซึ่งเขาน่าจะรู้ดีเกี่ยวกับบ้านนายหลังนั้นทำไมถึงไม่มีใครอยากไปอะพี่งานหนักเหรอโอ้ยสบายจะตายทำงานไม่ต้องตากแดดนายก็ใจดีด้วยแล้วทำไมถึงไม่มีใครอยากไปอะครับผมถามย้ำอีกครั้งแต่เขาบ่ายเบี่ยงไม่ยอมตอบเหมือนไม่อยากให้ผมรู้อะไรบางอย่างแล้วยุให้ผมยกมือไปเลยเพราะถ้าไม่มีใครอาสาก็ต้องสุ่มไปสักคนหนึ่งผมลองนั่งคิดดูว่าอยู่ที่ค่ายก็ทำงานหนักไม่ไหวสู้ไปอยู่บ้านนายอย่างสบายดีกว่าจึงยกมืออาสาไปโดยที่หารู้ไม่ว่านั่นเป็นการตัดสินใจที่แย่ที่สุดในชีวิตของผมครั้งหนึ่งเลยก็ว่าได้ครับคือเรื่องมันมีอย่างนี้ครับบ้านนายหลังนี้อยู่ในหมู่บ้านจัดสรรที่จังหวัดเชียงรายเป็นบ้านหลังใหญ่รอบบ้านเป็นสวนหย่อมและมีต้นไม้ขึ้นรอบๆบรรยากาศเหมือนบ้านในหมู่บ้านจัดสรรทั่วไปเลยครับวันที่ไปถึงก็มีรุ่นพี่ชื่อเอที่มาอยู่ก่อนหน้าคอยต้อนรับอย่างดีแล้วก็พาเข้าไปในบ้านไปสวัสดีนายกับคุณนายแล้วทั้งสองก็สอบถามประมาณว่าผมเป็นคนที่ไหนเป็นทหารกี่ปีเรียนจบอะไรมาซึ่งผมก็ได้ตอบไปตามที่ถามนั่นแหละครับว่าผมเป็นคนเชียงใหม่จบแค่ม.6 แล้วก็เป็นทหาร2 ปีจากนั้นคุณนายได้บอกว่าอยู่ที่นี่ก็สบายๆเป็นกันเองแต่มีคำถามหนึ่งที่แกถามว่าเป็นคนขี้กลัวไหมผมที่ไม่เข้าใจคำถามก็ตีหน้างงก่อนที่นายจะพูดตัดบทว่าไม่มีอะไรหรอกถามไปอย่างนั้นแหละพอพูดคุยกันเสร็จพี่เอก็พาผมเอากระเป๋าสัมภาระไปเก็บที่ห้องพักของทหารซึ่งเป็นห้องเล็กๆอยู่ตรงข้างบ้านหลังจากเก็บของเข้าที่เข้าทางเรียบร้อยแล้วก็ค่ำพอดีวันแรกยังไม่ได้เริ่มทำงานผมกับพี่เอจึงมานั่งเล่นกันที่เก้าอี้หน้าห้องพักทหารผมนึกถึงเรื่องก่อนที่จะมาได้จึงถามพี่เอพี่ทำไมถึงไม่มีใครอยากมาที่นี่อ่ะพี่เอหันมองหน้าผมแล้วรู้ไหมครับว่าคำแรกที่เขาพูดทำเอาผมถึงกับเหวอไปแวบหนึ่งเลยแล้วเขาก็ถามกลับด้วยน้ำเสียงจริงจังน้องเป็นคนกลัวผีไหมผมสะอึกก่อนจะตอบไปอย่างทีเล่นทีจริงประมาณว่าเกิดมายังไม่เคยเห็นผีถ้าเห็นจริงก็ดีเลยจะได้ขอหวยแล้วพี่เอก็หัวเราะหึๆพูดออกมาเบาๆจนแทบจะไม่ได้ยินเดี๋ยวได้เจอของจริงแน่ผมได้ยินประมาณนี้ครับแต่ก็ไม่ได้สนใจอะไรไปมากกว่านี้และเปลี่ยนเรื่องไปคุยอย่างอื่นแทนจนดึกดื่นเราก็เข้านอนเช้าวันถัดมาพี่เอพาผมเข้าไปปัดกวาดเช็ดถูภายในบ้านคอยสอนงานต่างๆให้ซึ่งเขาจะอยู่อีกแค่3 วันเพื่อสอนงานผมจากนั้นก็จะกลับค่ายเพื่อปลดประจำการต่อไปในระหว่างที่เรา2 คนกำลังปัดกวาดข้างบนชั้น2ของบ้านอยู่ๆพี่เอก็ถามผมว่าวันนี้ใช่วันพระหรือเปล่าผมที่ก่อนจะออกจากห้องมาได้เหลียวดูปฏิทินแวบหนึ่งก็จำได้ครับจึงตอบพี่เอไปว่าใช่จากนั้นเขาก็รีบเดินลงบันไดไปข้างล่างโดยไม่บอกไม่กล่าวสักคำผมเลยกวาดพื้นรอไปพลางๆระหว่างนั้นผมก็ได้ยินเสียงกุกกักเหมือนคนทำของตกอยู่ในห้องหนึ่ง
ซึ่งเป็นห้องที่พี่เอบอกไว้ก่อนหน้าแล้วว่าเป็นห้องของพี่สาวคุณนายแต่ผมไม่ได้สนใจอะไรไม่นานพี่เอก็เดินขึ้นมาพร้อมกับถาดของกินในถาดเต็มไปด้วยอาหารหวานคาวที่ใส่ถ้วยมาอย่างดีพี่เอใช้ให้ผมเปิดประตูห้องของพี่สาวคุณนายแล้วเขาก็ยกถาดเข้าไปวางไว้บนโต๊ะข้างๆประตูผมที่เหลือบมองไปรอบๆห้องก็พบว่าไม่มีใครอยู่ของต่างๆภายในห้องถูกจัดเรียงไว้อย่างเป็นระเบียบเรียบร้อยก็เลยนึกแปลกใจว่าเมื่อตะกี้ยังได้ยินเสียงเหมือนมีคนอยู่ในห้องอยู่เลยผมจึงถามพี่เอครับพี่สาวคุณนายไม่อยู่หรอพี่เอตอบว่าไม่อยู่แล้วรีบดึงมือผมออกมาจากห้องพร้อมกับปิดประตูทันทีแล้วตอนที่เดินลงบันไดก็ย้ำกับผมอีกทีว่าถ้าเป็นวันพระเมื่อไหร่ก็ให้ผมเอาถาดใส่อาหารเข้าไปวางไว้ในห้องพี่สาวคุณนายเหมือนอย่างที่เขาทำผมก็รับปากครับเพราะเข้าใจว่าเป็นการเอาของกินขึ้นไปให้พี่สาวคุณนายก็แค่นั้นไม่ได้คิดว่ามันจะมีอะไรลึกลับไปมากกว่านี้จนมันมีเรื่องที่ทำให้แปลกใจมากขึ้นไปอีกก็คือเมื่อถึงตอนเย็นซึ่งนายกับคุณนายออกไปทำธุระข้างนอกพี่เอบอกให้ผมกวาดใบไม้หน้าบ้านรอส่วนเขาจะเข้าไปเก็บกวาดที่ห้องของพี่สาวคุณนายพอหายไปสักพักนี่แหละอยู่ๆก็ได้ยินเสียงพี่เอเอะอะขึ้นในบ้านพร้อมกับเสียงเท้าที่วิ่งลงบันไดมาตึงตังแล้วหายเข้าไปในครัวหลังบ้านผมได้แต่ยืนอยู่หน้าบ้านอย่างสงสัยว่ามันเกิดอะไรขึ้นแล้วอีกสักแป๊บเขาก็เดินหน้าตาตื่นออกมาจากข้างบ้านด้วยความสงสัยผมจึงรีบถามเขาว่าเกิดอะไรขึ้นพี่เอยั้งคิดไปแวบหนึ่งก่อนจะพูดขึ้นมาเอาเป็นว่าเอ็งอยู่ต่อไปเดี๋ยวก็รู้พี่จะไปแล้วไม่อยากพูดอะไรมากว่ะตอนนี้แหละที่ผมคิดว่ามันมีอะไรทำแม่งขึ้นมาแล้วมันต้องมีอะไรสักอย่างที่เขาปิดบังเอาไว้แน่ๆแต่ก็ไม่กล้าจะซักไซ้ถามให้รำคาญกันเลยปล่อยเรื่องนี้ไปก่อนจนผ่านไปอีก2 วันที่ผมเริ่มเป็นงานแล้วพี่เอก็กลับค่ายแล้วในคืนวันเดียวกันนั่นเองผมก็ได้เจอกับพี่สาวของคุณนายเป็นครั้งแรกครับคืนนั้นเวลาประมาณเกือบ4 ทุ่มอยู่ๆก็มีเสียงคนเรียกให้เข้าไปในบ้านจังหวะที่เปิดประตูเข้าบ้านนั่นแหละผมก็เหลือบไปเห็นผู้หญิงมีอายุคนหนึ่งหน้าซีดแก้มตอบนั่งอยู่หน้าทีวีที่ตรงมุมหนึ่งของบ้านเขาโครงหน้าเหมือนคุณนายมากจึงเดาได้ไม่ยากว่าน่าจะเป็นพี่สาวของคุณนายซึ่งน่าจะกลับมาแล้วผมรีบยกมือไหว้ทันทีครับแกก็พยักหน้ารับไหว้ช้าๆจังหวะนั้นนายที่นั่งอยู่อีกโต๊ะหนึ่งก็ถามผมว่าเข้ามาทำอะไรผมก็ตอบไปอย่างงงๆว่ามีคนเรียกผมเข้ามาแล้วหันไปทางทีวีนายก็หันไปมองทางทีวีแล้วหันมามองผมด้วยอาการตกใจบางอย่างผมจึงงงและถามว่ามีอะไรครับนายตอบว่าไม่มีอะไรไม่ได้เรียกใช้ด้วยให้กลับไปนอนเถอะพอพูดจบแกก็เดินขึ้นห้องนอนไปทันทีผมจึงออกมาจากบ้านแต่จังหวะที่มองไปทางทีวีก็ยังเห็นพี่สาวคุณนายนั่งดูทีวีอยู่ที่เดิมแถมแกยังยิ้มให้ผมแบบแปลกๆด้วยวันต่อมาผมทำหน้าที่ตามปกติซึ่งหลังจากทำอะไรเสร็จหมดแล้วผมจะมานั่งรอที่หน้าห้องพักทหารจะไม่เข้าไปในบ้านซึ่งถ้าหากมีอะไรนายเขาจะเรียกใช้เองจนเวลาผ่านไปอีก1 อาทิตย์ระหว่างนี้เวลาที่นายเรียกเข้าไปในบ้านผมมักจะเห็นพี่สาวคุณนายมานั่งอยู่หน้าทีวีบ่อยๆและผมก็จะยกมือไหว้แต่น่าแปลกที่ทั้งนายกับคุณนายที่เดินไปเดินมาในบ้านแต่ไม่เห็นมีใครพูดคุยกับพี่สาวคุณนายเลยสักคำซึ่งผมก็เข้าใจว่าคงเป็นเรื่องปกติของคนบ้านนี้ละมั้งแต่แล้วมันก็มาถึงเหตุการณ์ที่ทำให้ผมได้รู้ความจริงทุกอย่างที่เกิดขึ้นในบ้านเย็นวันนั้นนายกับคุณนายออกไปทำธุระนอกบ้านเหมือนเดิมเหลือผมกับพี่สาวคุณนายที่เห็นแวบๆว่าอยู่ในบ้านขณะนั้นผ
ผมกำลังตัดแต่งต้นไม้ที่รั้วบ้านอยู่บังเอิญหางตาเหลือบไปเห็นเงาคนยืนอยู่ที่หน้ากระจกประตูบ้านพอหันไปมองดูให้ถนัดก็พบว่าเป็นพี่สาวของคุณนายมายืนกวักมือเรียกผมนั่นเองผมจึงวางกรรไกรตัดหญ้าไว้ก่อนแล้วเดินเข้าบ้านไปหาแต่พอเดินไปถึงตรงประตูกระจกก็ไม่พบแกแล้วเหลียวมองไปทั่วบ้านก็ไม่พบใครซึ่งสภาพคนแก่ที่งกเงินๆอย่างแกไม่น่าจะเดินไปไหนได้ไวขนาดนั้นแต่แล้วขณะที่ยืนอยู่ตรงบริเวณประตูกระจกนั่นเองผมก็ได้กลิ่นสาบแปลกๆไม่เหม็นไม่หอมกลิ่นคล้ายๆแป้งผสมกลิ่นธูปซึ่งคุ้นๆอยู่เหมือนกันแต่จำไม่ได้ว่าเคยได้กลิ่นนี้ที่ไหนจึงทำได้เพียงเก็บความสงสัยนี้ไว้แล้วออกไปตัดแต่งต้นไม้ที่รั้วต่อแล้วในจังหวะที่ผมจะหยิบกรรไกรขึ้นมาผมก็รู้สึกเสียวข้างหลังแปลกๆทำเอาผมต้องหันขวับไปมองข้างหลังทันทีจังหวะนั้นผมเห็นพี่สาวคุณนายอีกครั้งคราวนี้แกยืนอยู่บนชั้น2ตรงหน้าต่างห้องของแกแล้วกวักมือเรียกผมไอ้หนูมาหาป้าหน่อยผมสะบัดในใจอย่างหงุดหงิดว่าเมื่อกี้ก็เข้าไปหาแล้วจะเดินหนีทำไมวะจากนั้นก็วางกรรไกรแล้วเดินเข้าบ้านไปอีกครั้งผมรีบเดินขึ้นบันไดไปที่ชั้น2พอถึงหน้าห้องก็หยุดรอและพูดบอกแกผมมาแล้วครับป้าเข้ามาได้เลยผมจึงเปิดประตูเข้าไปแล้วจังหวะที่มือจับลูกบิดประตูนั่นเองอยู่ๆผมก็ขนลุกสู้ไปทั้งตัวบางอย่างในใจบอกผมว่าชักจะไม่ดีแล้วแต่ถึงยังไงผมก็ต้องเปิดประตูเข้าไปอยู่ดีจึงค่อยๆหมุนลูกบิดเปิดเข้าไปช้าๆทว่าเมื่อเปิดเข้าไปในห้องก็ต้องประหลาดใจมากเพราะไม่มีใครอยู่ในห้องเลยแล้วพี่สาวคุณนายก็หายไปไหนไม่รู้ทั้งที่ได้ยินเสียงแกอยู่ในห้องเต็ม2 หูแท้ๆผมยืนอึ้งไปครู่หนึ่งก่อนจะรู้ตัวตอนนั้นเองว่าได้กลิ่นสาบแป้งผสมกลิ่นธูปเหม็นคละคลุ้งไปทั่วห้องที่จริงมันเป็นกลิ่นในห้องของคุณป้านี่เองมันทำเอาผมเริ่มมึนหัวจึงตัดสินใจจะเดินออกจากห้องแต่จังหวะที่กำลังหันหลังก็ได้ยินเสียงคนทักขึ้นมาเอ็งลืมอะไรหรือเปล่าลูกผมหันขวับไปมองอย่างตกใจแล้วก็แทบไม่อยากจะเชื่อสายตาเมื่อเห็นพี่สาวคุณนายอีกครั้งแต่คราวนี้แกอยู่ข้างนอกหน้าต่างโผล่ขึ้นมาแค่ช่วงเอวซึ่งตรงนั้นมันไม่มีระเบียงผมจำได้ติดตาเลยครับว่าใบหน้าของแกซีดเซียวแก้มตอบดวงตากลวงโบจนดูน่ากลัวผมถึงกับผงะล้มลงกับพื้นที่หน้าประตูก่อนจะรีบตะเกียกตะกายลุกขึ้นแล้ววิ่งลงจากชั้น2ทันทีพอพ้นออกจากบ้านมาผมก็วิ่งออกไปที่สนามหญ้ากลางหมู่บ้านและนั่งอยู่ตรงนั้นจนมืดค่ำจนกลับเข้าบ้านอีกครั้งก็ตอนที่นายกลับมาที่บ้านคุณนายถามผมว่าทำไมถึงไปนั่งอยู่ตรงนั้นจนดึกผมจึงเล่าเรื่องที่เจอมาทั้งหมดให้ฟังแล้วคุณนายก็ทักขึ้นว่าสงสัยคงไม่ได้เอาของกินขึ้นไปไว้ให้เพราะวันนั้นตรงกับวันพระพอดีแกเลยมาทวงพอคุณนายพูดมาแค่นี้ผมก็ตีความได้เองเลยครับว่าพี่สาวคุณนายน่าจะเสียชีวิตไปแล้วเมื่อคิดได้อย่างนั้นผมก็รู้สึกเสียวสันหลังวาบขึ้นมาอีกทีภาพที่แกยืนข้างนอกหน้าต่างยังติดตาผมอยู่เลยจากนั้นคุณนายก็บอกว่าเดี๋ยวจะจัดการเองคืนนั้นผมเลยนอนผวาไปทั้งคืนเลยครับวันต่อมานายก็ทักผมว่าเมื่อคืนเจอดีใช่ไหมผมตอบไปว่าใช่ครับเขาก็ไปเปรยว่าแกตายที่ห้องนั้นแหละเมื่อเดือนก่อนนี้เองเดี๋ยวอยู่ต่อไปอีกหน่อยก็ชินแกไม่ได้ใจร้ายอะไรหรอกพูดแค่นี้นายก็ออกจากบ้านไปถึงตรงนี้ผมก็รู้แล้วว่าทำไมถึงไม่มีใครกล้ามาอยู่บ้านนายหลังนั้นและพี่เอก็คงเจอดีมาก่อนแล้วแต่ไม่อยากบอกเพราะกลัวผมจะหนีกลับและไม่มีใครมาอยู่แทนตั้งแต่นั้นมาทุกๆวันพระ
ผมก็เอาถาดของกินขึ้นไปไว้ในห้องของพี่สาวคุณนายตลอดและก็ไม่เห็นแกอีกเลยสุดท้ายพอผ่านไปหลายเดือนก็ถึงเวลาปลดประจำการของผมจึงกลับค่ายแล้วมีรุ่นน้องมาอยู่แทนซึ่งเขาจะพบเจออะไรบ้างนั้นผมเองก็ไม่รู้เหมือนกันครับสวัสดีครับ